อย่างนิ้วเข้ามานะงอนิ้วเข้ามาแล้วนิ้วโป้งวางข้างนิ้วชี้ไม่เกินข้อแรกใส่ปิกเข้าไปให้เนื้อปิกเหลือประมาณเท่านี้ไม่มากแล้วก็วางไว้ที่กลางซาวโฮเอียง45องศาข้างหลังปิกเคลื่อนได้เปิดเมโทรนอม65 BPM ติ๊กตอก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  1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 2